หลังจากเราลื้อรถออกมาเสร็จจนเหลือแต่แชสซีเปล่าๆแบบนี้วันนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์กันแล้วครับนี่คือซีรีส์การคืนชีพรถโบราณ Honda S500 ผมไม่ใช่ช่างและไม่เคยทำรถโบราณมาก่อนนี่คือรถคันแรกครับคลิปวิดีโอนี้ผมได้รวบรวมและทดสอบวิธีการกำจัดสนิมที่อยู่บนตัวรถมามากกว่า60ปีผมลองหมดทุกวิธีจริงๆครับทั้งน้ำยาทั้งลูกขัดต่างๆพ่นสายน้ำพ่นสายแห้งแล้ววิธีไหนกำจัดสนิมบนรถโบราณได้ดีที่สุดติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง P3B ครับและนี่ก็คือช่วง P3B DIY งานช่างที่ไม่ค่อยง่ายแต่ถ้าเราอยากจะทำเราก็ทำได้ครับเรายังอยู่กันในซีรีส์คืนชีพรถโบราณ Honda S500 คันนี้ครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราทำการรื้อทุกอย่างจนรถคันนี้เหลือแต่แชสซีเปล่าๆแล้วเราก็จะเห็นสภาพแชสซีของเราเต็มๆแล้วนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรกับเขาต่อไปบ้างซึ่งผมค่อนข้างโชคดีครับที่ Honda S500 คันนี้มันเป็นรถรุ่นเก่านะที่เขายังใช้เหล็กแชสซีแบบหนาๆอยู่ความหนาของเหล็กเนี่ยไม่ต่ำกว่า4มิลครับแล้วก็จะมีส่วนหลังนะครับที่เป็นเหล็กแป๊บนะอาจจะผุมากกว่านิดหน่อยแต่ก็ยังไม่มีส่วนไหนนะครับที่ผุจนเหล็กกรอบหรือว่าเป็นรูแบบไม่มีเนื้อเจอสภาพแบบนี้นะถือว่าแบบโชคดีมากๆเลยนะส่วนผุที่ผมเจอจริงๆนะครับจะมีตรงนี้นะมีรูตามดอยู่แค่1รูแล้วก็จะมีส่วนที่แหว่งหายไปนะครับตรงนี้น่าจะเกิดจากการเชื่อมของอู่เดิมนะที่เขาจัดการแบบวางเครื่องวางเกียร์อะไรลงไปนะเขาทำตัวนี้เพิ่มมาแล้วเขาน่าจะพยายามเชื่อมครับแต่ว่าเนื้อในการเชื่อมเนี่ยมันทำให้เหล็กละลายหายไปเลยโครงสร้างด้านหลังตรงนี้ผมไม่กังวลนะครับเพราะว่าอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยรูนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมลองขัดดูก่อนนะว่าแถวนี้ต้องเชื่อมหรือเปล่าจริงๆผมอยากจะเคลียร์สนิมแล้วก็ล้างเข้าไปด้านในแชสซีเลยเนาะแต่เนื่องจากว่ารถคันนี้มันเป็นแชสซีแบบปิดครับผมพยายามดูรอบๆแล้วนะคือแชสซีตัวนี้มันไม่มีโพรงเลยครับจะมีก็แค่รูระบายน้ำ2จุดนะเฉียงๆตรงนี้นะครับกับตรงนี้ซึ่งดูแล้วเนี่ยผมน่าจะไม่สามารถเคลียร์สนิมข้างในได้รถโบราณขนาดนี้นะครับสิ่งที่มันติดอยู่กับตัวรถนะครับก็คือพวกเศษดินพวกนี้นะเนี่ยยิ่งรถคันนี้ถูกจอดกองอยู่ในกอหญ้าเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเศษดินเนี่ยเราต้องกำจัดก่อนเป็นอย่างแรกครับวิธีที่น่าจะง่ายที่สุดนะครับก็คือการค่อยๆขูดมันออกไปแบบนี้ฮะจริงๆบางคนเขาก็ใช้น้ำฉีดไล่ออกไปเลยเนาะแล้วก็ใช้ลมเป่าให้แห้งพวกซอกต่างๆนะผมก็จะใช้แปรงแบบนี้นะครับในการขัดนะมันจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยซ้ำๆหลายขั้นตอนเลยทุกคนต้องบอกทุกคนว่าวิธีที่ผมทำในคลิปวิดีโอมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการทำรถโบราณโดยตรงนะครับแต่มันก็จะเป็นวิธีที่ผมคิดว่าน่าจะทำแล้วเกิดประโยชน์กับตัวรถมากที่สุดโดยอุปกรณ์ที่ผมใช้นะจะเป็นแบบใช้รวมๆเลยนะทั้งแปรงทองเหลืองทั้งเครื่องขัดกระดาษทรายเพื่อเก็บสนิมผิวหน้าคร่าวๆก่อนแล้วเปิดเนื้อเท่าที่เปิดได้นะต้องบอกทุกคนนะในระหว่างที่ผมทำแชสซีแล้วก็ทำอย่างอื่นไปนะครับผมก็จะเอาเวลาว่างบางทีเนี่ยเห็นไหมมานั่งกำจัดสนิมตามชิ้นส่วนต่างๆไปด้วยนะครับแต่เวลาลงคลิปก็จะลงแยกคอนเทนต์นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาดูมันจะงงครับสลับไปสลับมาผมต้องการจะเคลียร์สนิมให้ได้แบบเนื้อเหล็กใสๆเลยผมก็เลยใช้ลูกขัดสาหร่ายลองขัดดู1ชิ้นครับเพื่อนๆครับทำรถโบราณงานแบบนี้มันไม่เสร็จภายในวันเดียวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นสภาพของมันก็จะกลับมาเป็นสนิมอีกรอบนึงเพราะว่าแค่ข้ามคืนมันก็มีความชื้นละตัวที่ผมจะใช้เนี่ยมันจะเป็นน้ำยาแปลงสภาพสนิมนะซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับว่าเหล็กตัวนี้มันมีรูพรุนค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ถึงผมจะพยายามขัดยังไงนะมันอาจจะมีแบบรูเล็กๆเป็นรูตามดที่มีสนิมลงไปฝังอยู่เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาแปลงสภาพสนิมทาเคลือบไว้เลยในส่วนที่ผมทำงานเสร็จแล้วเนี่ยพอเราถือว่าตรงนี้ทำเสร็จแล้วเราก็จะไม่มายุ่งกับเขาแล้วนะแปลงสภาพสนิมของ TOA เนี่ยทาทับไว้นะครับงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ตอนนี้มันก็จะทำงานง่ายมากนะครับไม่ต้องมุดใต้ท้องเพราะว่าไอ้แชสซีเปล่าๆเนี่ยเห็นไหมเราก็ยกขึ้นมาแบบนี้ได้เลยน็อตทุกตัวนะครับอะไรแกะได้แล้วก็แกะออกให้หมดนะ
ผมรู้สึกว่าการขัดบางจังหวะนะหรือว่าบางพื้นที่อ่ะมันไม่ใช่เครื่องก็ได้ครับเนี่ยอย่างพื้นที่อย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่าบางทีอ่ะผมใช้มือขัดด้วยแปรงทองเหลืองแบบเนี้ยมันก็เร็วอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานผมเลยมานั่งคิดครับว่าเราจำเป็นต้องขัดจนแบบเนื้อเหล็กมันใสขาวแล้วหลุมมันหายไปเลยหรือเปล่าเนื่องจากตรงนี้มันเป็นแชสซีเนาะมันไม่ใช่ส่วนที่โชว์และหน้าที่ของแชสซีครับมันคือเรื่องของความแข็งแรงของตัวถังรถถ้าผมพยายามไปขัดจนแบบหลุมมันหายไปแล้วก็ผิวเรียบเนียนเหมือนข้างหลังตรงนั้นนะหมายความว่าความแข็งแรงของเหล็กแชสซีเนี่ยมันก็จะถูกบั่นทอนลงไปครับเพราะว่าการที่จะขัดให้ผิวมันเรียบได้เนาะมันก็ต้องกินเนื้อเหล็กไปเรื่อยๆผมก็เลยตัดสินใจอีกวิธีหนึ่งก็เลยลองขัดแบบนี้ดูตรงนี้ผมใช้น้ำยาขัดสนิมอย่างเดียวเลยนะครับกับแปรงทองเหลืองเนี่ยพยายามขัดออกให้ได้เยอะที่สุดนะเมื่อวานเราก็จะได้เนื้อแบบนี้เนาะซึ่งหลุมพวกนี้มันจะเหลือเป็นแบบสนิมดำๆอยู่แต่เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาเคอร์นิกพยายามละลายสนิมออกให้ได้มากที่สุดเวลางานจบออกมามันก็อาจจะเห็นแบบเหล็กไม่ได้เรียบสวยงามแบบเหมือนเหล็กใหม่ๆเนาะแต่ว่ามันจะเห็นเหล็กแบบเป็นรูๆแบบนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนแนะนำนะไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบแปรงทองเหลืองค่อยๆแบบขัดออกไปซึ่งมันก็ออกเหมือนกันนะแต่ว่าค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมก็ซื้อไอ้ลูกขัดนะเนี่ยลูกขัดทองเหลืองนะคือจริงๆจะบอกว่าขัดจนแบบหัวมันกุดไป2อันละก็พอได้อยู่ครับแต่ก็ใช้เวลาเยอะนะแล้วก็เวลาขัดเหล็กมันก็จะค่อนข้างร้อนๆหน่อยสิ่งที่ผมจะใช้ร่วมก็คือตอนนี้ผมจะขัดเจลนะขัดเจลก็คือใช้ตัวน้ำยาของเคอร์นิกตัวนี้หยอดลงไปโดยเฉพาะตามร่องตามอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นรูพุนนะน้ำยาครับมันจะขึ้นมาเป็นฟองขาวๆใช่ป่ะพอหยอดไปปุ๊บผมจะใช้แปรงทองเหลืองนะครับรอบต่ำๆนะเหมือนพยายามปั่นให้มันเข้าไปในเนื้อให้มันเข้าไปลึกๆก่อนนะครับอย่างงี้เนาะเพื่อจะเห็นว่ามันจะกลายเป็นเจลสีน้ำตาลนะคือตราบใดที่เจลมันยังขึ้นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็แปลว่าตรงนั้นมันจะกัดสนิมได้อยู่นะครับเราก็จะทำตามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนแบบตรงพื้นผิวที่ขัดไปแล้วตอนปั่นเนี่ยมันไม่มีเจลขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลละก็จะถือว่าโอเคแล้วบางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ขัดเร็วๆนะเวลาขัดเร็วๆครับมันร้อนพอมันร้อนปุ๊บเจลมันแห้งครับก็เลยต้องแบบปั่นช้าๆไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สัก10-15 นาทีบางครั้งพอเราใช้เจลกำจัดสนิมแล้วเนี่ยจะมีคราบสีขาวตอนที่แห้งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้น้ำในการล้างออกด้วยนะคราบตัวนี้อาจจะลดประสิทธิภาพของน้ำยาแปลงสภาพสนิมรวมถึงลดประสิทธิภาพในการยึดเกาะของสีด้วยครับเนื่องจากบ้านผมมันใช้น้ำบาดาลนะครับแล้วก็มีค่าความเป็นกรดในน้ำสูงพอสมควรนะครับวิธีใช้ก็คือผมอาจจะเอาน้ำผสมเบกกิ้งโซดานะเพื่อลดความเป็นกรดในน้ำลงสักหน่อยหนึ่งนะฮะคือจริงๆถามว่ามันแก้การเกิดสนิมหลังพ่นน้ำได้ดีไหมมันอาจจะช่วยได้บ้างนะแต่มันแบบไม่ได้ทำให้ไม่เกิดเลยเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราล้างน้ำแล้วต้องเป่าให้แห้งนะครับหรือตากแดดได้เนี่ยจะดีมากครับบางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมใช้มือนั่งไล่ขัดสนิมไปเรื่อยๆเห็นผมแบบรีวิวนี่เครื่องพ่นทรายนะครับทำไมไม่ใช่เครื่องพ่นทรายเห็นเขาฝรั่งเขาพ่นกันแป๊บเดียวเองชั่วโมงเดียวรถแบบเคลียร์เลยสีเสอลอกหลุดหมดเลยทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าปั๊มลมของผมมันเป็นปั๊มลมแบบตัวเล็กๆแค่นี้เองเห็นแรงดันในการพ่นทรายเนี่ยจริงๆอย่างน้อยเนี่ย40 psi มันทำงานได้นะแต่ถ้าเกิดจะให้กัดสนิมหรือกัดสีได้เนี่ยอย่างน้อยต้องเป็น60 psi ถึงปั๊มตัวนี้จะสร้างแรงลมได้สูงสุดที่60 psi แต่ใช้งานต่อเนื่องได้ไม่ถึง1 นาทีครับอันนี้ผมใช้ทรายคอปเปอร์ด้วยนะถึงสนิมจะออกแต่ว่ามันเปลืองทรายแล้วก็ใช้เวลานานมากครับเพื่อให้งานเดินหน้านะครับผมก็ตัดสินใจทำงานในระบบเดิมต่อไประหว่างนี้ผมก็สั่งเครื่องพ่นทรายในระบบน้ำตัวใหม่มาด้วยครับผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องพ่นทรายของผมรูมันใหญ่เกินไปทำให้ลมออกเร็วระหว่างรอเครื่องพ่นทรายน้ำผมก็เลยใช้เครื่องปริ้น 3D ปริ้นเครื่องพ่นทรายมาลองอีกตัวหนึ่งเราเอามาเสียบเข้ากับปืนลมแล้วก็ลองพ่นดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะว่ารอบนี้มันจะได้หรือเปล่าผมลองทดสอบกับเหล็กบนตัวถังรถก่อนนะครับเพราะตรงนี้สนิมบางกว่าปรากฏว่ารีดลมได้ดีขึ้นทรายออกดีขึ้นแล้วก็ทำงานได้ต่อเนื่องนานกว่าครับเฮ้ยของทำเองดีกว่าของซื้อถ้าเป็นตัวเครื่องที่ซื้อมาเนี่ยมันพ่นได้แค่นี้เองนะแทบจะไม่ออกเลยนะครับอันนี้คือตัวที่ทำเองก็ได้ปริมาณมากขึ้นแต่ดูแบบ
มันก็ยังกัดไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าแต่พื้นผิวสนิมเหล็กทั่วไปคนละเรื่องกับแชสซีที่เป็นสนิมลึกเลยครับถามว่ากำจัดสนิมได้ไหมกำจัดสนิมได้จริงครับแล้วก็สนิมที่อยู่ลึกก็สามารถกำจัดออกได้แต่ดูจากเวลาที่ใช้เนี่ยนานพอสมควรเลยกำจัดสนิมแบบหลุมๆได้ประมาณนึงนะแต่ก็ยังไม่หมดนะความหวังของผมในงานนี้ก็คงฝากไว้กับเครื่องพ่นทรายน้ำนี่แหละครับเครื่องพ่นทรายมาละเรายกตัวถังรถออกมาที่โล่งก่อนการพ่นทรายน้ำผมคิดว่าควรทำงานกลางแดดครับเพื่อไม่ให้พื้นที่ทำงานของเราเกิดความชื้นแล้วก็ระหว่างพ่นทรายน้ำจะได้แห้งเร็วๆความชื้นจะได้ไม่สะสมบนตัวโครงเหล็กมากเกินไปครับเครื่องพ่นทรายน้ำหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราเอามาต่อกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงซึ่งเวลาที่ทุกคนซื้อทุกคนต้องดูนะว่าตัวต่อหัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของเราเป็นรุ่นไหนนะครับเขาจะมีหลายรุ่นแล้วถ้ามันต่อกันไม่ได้ก็ต้องซื้อปืนฉีดน้ำใหม่นะอันนี้ผมก็ซื้อปืนฉีดน้ำใหม่มานะครับแล้วมันก็จะมีสายนะครับแบบนี้เห็นไหมวนลงมาแล้วก็เอาไอ้แท่งเนี้ยมาเสียบลงในถังทรายหลักการมันจะเป็นเหมือนท่อเวอร์จูลี่หลักการนี้ตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าไอ้ท่อดูดอากาศตัวนี้มันจะดูดทรายเข้าไปด้วยเดี๋ยวเรามาลองกันครับว่าการกำจัดสนิมของเราจะรวดเร็วทันใจเหมือนอย่างที่เราคิดกันหรือเปล่าแล้วก็เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆครับการใช้ทรายน้ำรวดเร็วกว่าทุกวิธีที่เราทำมาต้นคลิปวิดีโอครับอันนี้ผมไม่ได้เร่งสปีดแล้วก็ไม่ได้ตัดต่อนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นว่าใช้เวลาในการทำงานจริงๆเท่าไหร่ถึงจะเห็นว่าสนิมออกไปเร็วแต่พอมาดูใกล้ๆสนิมดำๆที่อยู่ในหลุมเนี่ยก็ยังไม่ออกอยู่ดีครับแล้วทรายที่ผมใช้เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นทรายคอปเปอร์นะครับซึ่งราคาสูงมากแล้วก็ดูสิครับดูดทรายไปเร็วมากคือถ้าเป็นแบบนี้เราอาจจะล่มจมกันก่อนรถเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นผมขอลองเปลี่ยนเป็นทรายก่อสร้างดีกว่าลองไปพ่นนะครับแต่เมื่อกี้ผมลองพ่นดูแล้วพ่นปุ๊บตันปั๊บเลยเพราะว่าทรายก่อสร้างเห็นไหมมันจะมีพวกเศษหินเล็กๆครับแล้วก็พอเข้าไปในตัวเครื่องนะมันก็ตันแป๊บเดียวมันก็ตันเลยมันไม่ทันจะทำอะไรได้เลยก็น่าจะต้องใช้ทรายที่มันค่อนข้างละเอียดนะเดี๋ยวผมก็เลยใช้วิธีเดี๋ยวขอล่อนเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับทรายก่อสร้างดูอันนี้งงเหมือนกันครับกลายเป็นว่าทรายก่อสร้างพ่นได้ดีกว่าทรายคอปเปอร์เฉยเลยครับจริงๆทรายคอปเปอร์เนี่ยมันคมกว่านะครับแต่ปัญหาคือทรายคอปเปอร์เนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะครับเครื่องตัวนี้มันเป็นระบบเวอร์จูลี่ครับจึงทำให้ทรายคอปเปอร์วิ่งขึ้นมาในท่อน้อยเกินไปพอเป็นทรายก่อสร้างเนี่ยน้ำหนักมันเบาครับเลยวิ่งขึ้นมาเต็มเหนียวเลยหลังจากพ่นทรายเสร็จนะครับก็จะได้พื้นผิวประมาณนี้ครับหลายคนน่าจะกังวลเหมือนผมแล้วครับว่ายิงทรายด้วยน้ำแล้วรถมันเป็นเหล็กแบบนี้เหล็กมันจะขึ้นสนิมหรือเปล่าแน่นอนครับเหล็กโดนน้ำแล้วยิ่งมีเชื้อสนิมขึ้นสนิมเร็วมากซึ่งการยิงทรายของเรามันไม่ได้ยิงแป๊บเดียวเสร็จนะครับมันยิงนานมากๆนะนี่คือแบบผมยิงไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แล้วนะก็ได้หัวนั้นกับหัวนี้มา2หัวนะครับแต่ให้เพื่อนๆดูสีดีๆนะไม่รู้จะดูออกว่านะเนี่ยครับเทียบสีดีๆเห็นป่ะตรงช่วงหัวรถทั้งหมดนะครับมันกลายเป็นแบบสีเหลืองอ่อนๆนะเห็นไหมเห็นป่ะมันเหลืองอ่อนๆนะสีมันไม่ได้ใสเหมือนตอนที่เราพ่นสนิมออกตอนแรกนะครับแล้วถ้าผมเอาแบบนิ้วถูออกไปเพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็กลับมาขาวเหมือนเดิมครับเนี่ยครับไม่ถึงชั่วโมงเดียวนะครับรถชื้นๆแบบนี้นะสนิมขึ้นแบบเร็วมากๆเลยก็นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมถึงไปพ่นทรายน้ำกลางแดดนะเพราะผมกลัวว่าถ้ารถมันยิ่งชื้นนานนะครับสนิมมันก็จะยิ่งกินเยอะกินเร็วมากขึ้นแต่ว่าต้องแยกอย่างนี้เนาะสนิมมันมีสนิมที่กินลึกลงไปบนเนื้อเหล็กอย่างที่เราพยายามกำจัดออกกันอยู่กับสนิมที่เพิ่งเกิดใหม่บนผิวยังไม่ได้เข้าไปบนเนื้อเหล็กนะครับมันจะเป็นเหลืองส้มอย่างที่เห็นเมื่อกี้ซึ่งพวกสนิมที่อยู่บนผิวหลังจากการทำงานแบบนี้นะครับเราสามารถใช้น้ำยากำจัดสนิมกำจัดได้ง่ายๆแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับคิดว่าจะเร็วกว่านี้นะแต่ก็ไม่ได้เร็วอย่างที่คิดนะครับใช้เวลาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ4ชั่วโมงนะตั้งแต่ตอนเริ่มถ่ายคลิปเมื่อกี้นะครับซึ่งเครื่องพ่นทรายก็ไม่ได้กำจัดสนิมได้ขาวจั๊วอย่างที่ผมตั้งใจไว้นะต้องบอกงี้นะครับถ้าสนิมมันไม่เยอะเป็นสนิมผิวเนี่ยขาวจั๊วแน่นอนทดสอบดูแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นสนิมหลุมอย่างที่ผมเจอตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเครื่องพ่นทรายเอาออกไหมเอาออกแต่ต้องจี้แบบนานมากปัญหาของเครื่องพ่นทรายน้ำแบบที่ใช้กับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนาะเวลาที่เขาพ่นไปสักพักตัวสายมันจะเกิดความชื้นพอเกิดความชื้นปุ๊บทรายมันไปอุดตันในท่อมันก็จะทำให้แบบต้องคอยมาล้างเป่าสายตลอดเวลาคือจะบอกว่า4ชั่วโมงที่ทำงานเนี่ยน่าจะผ่านไป3ชั่วโมงกับการถอดเข้าถอดออกล้างมันเลยทำให้งานทุกอย่างช้ามากครับสรุปผมเลยใช้วิธีอย่างนี้นะคือพ่นเฉพาะส่วนที่เป็นซอกเนี่ยให้ดู
ซอกพวกนี้ผมมั่นใจว่าผมขัดไม่ได้แน่ๆเนาะผมก็จะพ่นทรายนะครับพ่นทรายเนี่ยตามซอกพวกนี้แล้วถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับสีส้มๆเนี่ยเมื่อกี้พ่นตรงนี้เพิ่งเสร็จนะเพื่อนๆมาดูเนี่ยคือที่พ่นไปเมื่อตอนช่วงเที่ยงนะครับตอนนี้เย็นละนี่ไม่ถึง4 ชั่วโมงครับดูสภาพเกิดสนิมอย่างรวดเร็วนะแต่ว่าสนิมตรงนี้ผมก็ไม่กังวลนะเพราะว่าเดี๋ยวใช้พวกน้ำยากำจัดสนิมเคอร์นิกที่เราใช้เมื่อกี้แหละแปลงเดี๋ยวมันก็หลุดนิดเดียวเองมันสนิมผิวๆนะครับเนี่ยเมื่อกี้ขาวๆเนี่ยขึ้นส้มๆแล้วหลังจากผมพ่นทรายน้ำทุกซอกทุกมุมตามที่ผมต้องการแล้วผมจะใช้ลูกขัดกระดาษทรายนะครับในการขัดเปิดผิวที่เป็นผิวเรียบๆทั้งหมดที่มันขัดง่ายๆครับการพ่นทรายน้ำใช้เวลานานกว่าที่ผมคิดมากครับตอนนี้ดึกแล้วนะก่อนที่ผมจะเลิกงานเนี่ยผมต้องเอาน้ำยากำจัดสนิมเนี่ยมาแปลงเอาสนิมส้มๆพวกนี้ออกจากตัวรถให้หมดก่อนคือตัวถังมันยังอมความชื้นอยู่เลยทุกคนมาดูกันครับเมื่อวานเราพ่นทรายน้ำทิ้งไว้นะครับแล้วก็ผมก็เอาน้ำยากำจัดสนิมเนี่ยทาเป็นบางส่วนนะรวมถึงล้างไปแล้ว1 รอบนะครับแต่เพื่อนๆก็จะเห็นนะว่าอันนี้เราผ่านไป1 คืนนะครับแล้วก็จะนี่เห็นไหมเห็นสนิมส้มๆแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะเราต้องมาจัดการกับไอ้พวกสนิมส้มๆแบบนี้อย่างรวดเร็วเลยไม่ให้มันลุกลามไปมากกว่านี้แต่เดี๋ยวครึ่งเช้าตอนนี้นะครับผมจะตากโครงไว้แบบนี้นะตากแดดแบบร้อนๆเลยเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าโครงของเราเนี่ยแห้งสนิทแล้วก็ไม่มีความชื้นครับหลังจากโครงของเราแห้งสนิทดีแล้วนะครับจะเหลือคราบน้ำยาที่เราทาทิ้งไว้รวมถึงคราบสนิมที่เกิดขึ้นบ้างเป็นส้มๆแบบนี้นะต้องมาทำการขัดอีกรอบนึงครับแล้วจะมีสนิมส้มๆที่ขึ้นตามซอกเราเก็บงานไม่ได้ก็ใช้เครื่องพ่นทรายแห้งที่ทำจากเครื่องปริ้น 3D เนี่ยแหละเก็บงานซ้ำลงไปด้วยอุปกรณ์ที่ผมมีทุกอย่างในตอนนี้นะครับแล้วก็ความพยายามตลอด5 วันนะงานของผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะอันนี้คือแบบผมพอใจแล้วล่ะและขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะใช้น้ำยาแปรงสภาพสนิมของ TOA ทาส่วนที่ผมทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโดยผมจะแบ่งการทำงานเป็นส่วนๆนะส่วนในท่อที่ผมทำความสะอาดไม่ได้หรือขัดสนิมไม่ถึงเนี่ยผมก็จะใช้น้ำยาแปรงสภาพสนิมชุบผ้าแล้วก็จุ่มยัดเข้าไปในรูแบบนี้ครับผมจะพยายามยัดแล้วหมุนจนผ้าออกไปสุดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับส่วนที่เป็นซอกเล็กๆแล้วแปรงเข้าไม่ถึงเนี่ยผมก็จะใช้ลมช่วยเป่าอัดเข้าไปครับหลังจากที่เราใช้น้ำยาแปรงสภาพสนิมนะครับนี่คือตัวผิวชิ้นงานนะครับที่เราจะได้ก่อนทำสีเพื่อนๆครับเช้านี้ผมจะมาถ่ายตอนจบของคลิปนี้ซึ่งเราควรจะเดินออกมาเจองานที่มันเสร็จเรียบร้อยดีเมื่อคืนหลังจากผมทำงานเสร็จไปเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะฝนนั่งดันตกผมมาแบ่งทำงานเป็น2 ส่วนนะคือส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับที่ทำตอนแห้งๆนะแล้วก็ไม่เจอฝนตกนะทีนี้พอเมื่อคืนฝนตกตัวน้ำยาแปลงสภาพสนิมครับมันไปผสมกับน้ำแล้วก็ความชื้นนะดูสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นป่ะมันจะมีไอ้ขาวๆรูพวกนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็มีน้ำยานะครับตรงที่มันโดนน้ำเนี่ยมันก็จะไม่แห้งส่วนที่ผมเคลือบน้ำยาไปเสร็จเรียบร้อยมันกลายเป็นสนิมส้มๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีบางจุดนะที่ผมพลาดเองนะครับก็คือทาน้ำยาหนาเกินไปนะเพราะว่าก็รีบๆด้วยแหละเมื่อคืนนะมันมืดละฝนมันจะตกก็น้ำยาที่หนาเกินไปนะครับมันก็จะขึ้นเป็นแบบลายๆแบบนี้โดยวิธีแก้นะครับต้องรอให้มันแห้งก่อนนะอย่างน้อย4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้เครื่องขัดกระดาษทรายนะครับหรือกระดาษทรายขัดธรรมดาก็ได้นะขัดผ่านๆไปเลยแบบนี้รวมถึงตำแหน่งที่โดนฝนแล้วเป็นสนิมเราก็ขัดผิวหน้าไปได้เลยครับเราไม่ต้องขัดจนขาวนะครับแค่ลูบๆผ่านก็พอนะปฏิกิริยาของน้ำยาแปรงสนิมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นพื้นที่ที่เราเคลียร์สนิมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่มีสนิมเลยนะครับน้ำยาเนี่ยมันจะเป็นสีเดิมปกติเลยแล้วพอแห้งเนี่ยน้ำยามันจะกลายเป็นสีทองนะครับแบบเหมือนแบบไทเทเนียมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นส่วนที่มีสนิมแล้วเราเคลียร์ออกสนิมไม่หมดน้ำยามีปฏิกิริยากับสนิมนะครับระหว่างที่เราทาเราจะเห็นน้ำมันจะกลายเป็นสีม่วงๆพอมันแห้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำๆเหมือนที่เห็นแบบนี้ซึ่งที่เราต้องการนะครับคือเราอยากจะแปลงสภาพสนิมของเราให้มันกลายเป็นสีดำนะผิวที่เราอยากจะได้ตอนจบงานเราอยากจะได้กันแบบนี้ที่จะพร้อมทำสีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมพลาดไปนะครับคือตอนที่ผมทำความสะอาดสนิมเนี่ยผมไปใช้น้ำยาเช็ดคราบในการทำความสะอาดคราบน้ำยากำจัดสนิมครับและนี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้การยึดเกาะของน้ำยาแปลงสภาพสนิมเนี่ยยึดเกาะได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับน้ำยาตัวนี้เป็นสูตรน้ำครับก่อนจะลงบนชิ้นงานแนะนำให้ใช้ทินเนอร์หรือแอลกอฮอล์เช็ดจะดีกว่าครับจริงๆตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้มันยังอยู่ในหน้าร้อนนะครับมันคือปลายเดือนมีนาคลิปวิดีโอเนี่ยถ่ายล่วงหน้าไว้นานมากๆนะครับตั้งแต่เพื่อนๆเห็นผมเริ่มโปรเจกต์ฝนมันก็ตก
กมาเยอะเนาะเพราะฉะนั้นมันต้องดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับความชื้นมันเป็นอุปสรรคต่อหน้างานเหล็กแล้วก็การทำสีเยอะมากๆผมก็ตั้งใจว่าจะทำไอตัวถังผุๆอันนี้นะให้เสร็จก่อนหน้าฝนแล้วงานอื่นๆนะเราจะได้ทำกันไปชิวๆนะครับไม่ต้องไปกลัวฝนละในที่สุดขั้นตอนการเตรียมงานแชสซีก่อนทำสีอีพ็อกซี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้องบอกว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจจะขัดใจเนาะคนที่แบบพิถีพิถันในการทำงานขัดใจพี่ช่างหรือสายรถโบราณอย่างแท้จริงนะแต่ต้องบอกว่าผมไม่ใช่อู่นะแล้วผมก็ไม่ใช่ช่างด้วยนะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่หาซื้อง่ายๆได้ตามตลาดทั่วไปหรือของใช้ในบ้านมีเพื่อนๆหลายคนแนะนำว่าเอารถส่งลงชุบไปเลยเอารถส่งไปนู่นตีนี่เลยนะครับซึ่งผมบอกว่าทั้งหมดผมจะไม่ส่งและผมจะใช้แรงด้วย2มือของผมนี่แหละในการทำทุกอย่างขึ้นมาด้วยตัวเองเครื่องมือต่างๆจะไม่ใช่เครื่องมือของพี่ๆช่างมืออาชีพนะครับจะเป็นเครื่องมือที่ผมหาซื้อได้ง่ายๆและที่สำคัญจะต้องไม่มีค่าใช้จ่ายเยอะเกินไปที่จะลงทุนเอาเครื่องมือใหญ่ๆลงมายกเว้นมีสปอนเซอร์สนับสนุนมันก็อีกเรื่องนึงนะหลายคนอาจจะขัดใจกับเคมีที่ผมเอามาใช้นะเหมือนมีแรงๆกว่านี้ทำไมไม่ใช้แรงๆกัดกดแป๊บเดียวเอาน้ำฉีดมันก็ใสต้องบอกว่าผมเป็นคนทำงาน DIY นะอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันอันตรายกับการใช้งานนะหรือน้ำยาที่มันแรงเกินไปผมก็จะหลีกเลี่ยงการใช้นะครับคือเวลาผมทำงานผมค่อนข้างซุ่มซ่ามนะเพราะฉะนั้นผมก็จะหลีกเลี่ยงอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันเป็นอันตรายและต้องระวังมากจนเกินไปนั่นแหละก็เลยเลือกอุปกรณ์พวกนี้มาใช้งานนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ยาวมากๆนะน่าจะ20นาทีได้แล้วหลังจากตัดต่อนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด1 ล้าน Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official Facebook Fanpage รวมถึง Lemon เองนะครับแล้วใครชอบอยากจะดูการคืนชีพรถโบราณนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย